นี่จึงเป็นภารกิจที่เราท้าทายครูน้อยครับท้าทายโจทย์เกี่ยวกับเรื่องการพายเรือ ซึ่งเรามีของขวัญมอบให้เป็นของกินครับทีมงานทำข้อมูลแล้วพบว่าเด็กๆยังไม่เคยกินขนมแบบนี้มาก่อนในชีวิตแต่จะได้กินน่ะจะต้องทำภารกิจสำเร็จก่อนสู้นะครูนะครับผมนี่คือภารกิจของเราครับท้าพายเรือครับครูน้อยพายกับใครครับนั่นพายกับน้องหลิวครับผมน้องหลิวมือพายของเรานะครับผมวิวข้างหลังนี่ครูน้อยกับน้องหลิวเป็นตัวแทนครับต้องพายเรืออ้อมทุ่นไปแล้วก็กลับนะครับระยะทางประมาณ100 เมตรครับเราท้าครับจับเวลาด้วยกะลาเจาะรูครับไปแล้วครับถ้ากลับมาได้ก่อนกะลาจมน้ำเด็กๆได้กินขนมครับเฮ้ยเด็กทรงดีเลยนะเหนื่อยนะครับอันนี้ไม่เหนื่อยมากทรงดีเลยปกติครูคงเคยพายเล่นแต่ไม่เคยพายแข่งใช่ครับผมน้ำลึกไหมครูลึกมากครับประมาณสักเท่าไหร่ครับครูว่าตรงที่ทุ่นอยู่นี่14 เมตรครับผมโอ้แล้วเริ่มอ้อมทุ่นแล้วครับเรายังไม่เห็นกะลานะครับไม่รู้กันโอ้ยกะลายังอุ้ยดีประมาณครึ่งเดียวครับประมาณครึ่งเดียวเป้าหมายคือพิชิตภารกิจนะครับซึ่งเรามีบางสิ่งบางอย่างรออยู่ครับเป็นขนมที่เด็กๆไม่ค่อยเคยกินครับและบางคนยังไม่เคยกินครับกะลายังได้อยู่ครับทันไหมทันอ่ะถือว่าทันผมไม่ทราบว่าเราควรขอ VAR ไหมไม่ต้องขอคือเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าคืออย่างนี้ประเด็นคือถ้าขอดู VAR เนี่ยมันจะต้องมีการแก้ไขบางอย่างถ้าไม่ถูกต้องเราควรขอดูไหมครับไม่ควรดูไม่ควรดูนะไม่ควรดูเราน้องหยิบก่อนหรือถึงก่อนฮะถึงก่อนพอกันเลยน้องเลยหยิบนะไอ้ที่ผมเห็นว่าหยิบก่อนได้ไม่ใช่ฮะไม่ใช่แต่ต่อให้ไม่หยิบผมเชื่อว่าทันแต่ใจน้องเชียร์ไงใจน้องเชียร์อยู่หยิบอุ่นใจกว่าภารกิจนี้ผ่านและเมื่อผ่านแล้วเราก็มีบางสิ่งบางอย่างมอบให้ครูน้อยและเด็กๆครับทีมงานครับมาครับในเมืองอาจจะบอกว่าสิ่งนี้เรียบง่ายเฉยๆนะครับมีเด็กบางคนไม่เคยกินใช่ครับผมกี่คนครับนี่ครับผมทั้ง3 คนทั้ง3 คนไม่เคยกินขนมเค้กมาก่อนท่านผู้การครับเราหาสั่งจากในตัวเมืองนะครับเราก็จัดทำพิเศษให้ชิดภารกิจไทย2 คนกลับไปก่อนอดกินเลยเดี๋ยวเรามีจัดเตรียมพิเศษให้เดี๋ยวมีจัดเตรียมพิเศษให้ใช่ครับขอบคุณค่ะผมก็ถามน้องๆว่าทำไมไม่กินเลยน้องๆบอกครูน้อยมีกฎทำไมเด็กๆยังไม่กินเลยครับครูถ้ากินแล้วเดี๋ยวเด็กจะไม่กินข้าวครับผมคือจะมีข้าวเย็นครับผมเดี๋ยวมีข้าวเย็นซึ่งข้าวเย็นน่ะจำได้ไหมครับว่ารายการบอกว่าจะเลี้ยงมื้อเย็นซึ่งเรามีอาหารเตรียมไว้ให้จากเมนูที่ครูเลือกได้ครับผมไปดูมื้อเย็นของครูน้อยและเด็กๆกันนะครับตอนคืน 18 นาฬิกาครับได้เวลาทำอาหารเย็นมืดเลยเด็กๆก็ช่วยกันนะครูนะครับผมโอ้นี่แบบมืออาชีพเลยอ่ะดูการหั่นรู้เลยโอ้มื้อใหญ่โอ้นี่น้ำเดือดผุดๆครับผักบางส่วนเป็นผักที่เราปลูกไหมครูใช่ครับผมโอ้ดูผัดผักครับอันนี้เอาเทใส่เนี่ยครับผมนี่น่าจะเป็นไข่เจียวกุ้งสับครับใช่มื้อนี้ถือว่าพิเศษไหมครูพิเศษปกติมื้อเย็นจะเป็นอะไรครับปกติก็จะเป็นอาหารพวกที่ผัดบ้างทอดบ้างก็แล้วแต่
ถามเด็กว่าจะกินอะไรแต่ละวันนะครับ ต้มไข่ผัดผัก 19 นาฬิกาครับมื้อเย็นครับเด็กๆอร่อยเลยครับได้เวลาแล้วครับน่าจะเป็นเค้กคำแรกในชีวิตของเด็กๆนะครับไม่กล้าตัดนะ ไม่กล้าตัดไม่กล้าตัดครับเจ๋งจังเค้กทำไมมันแน่นจังมีไส้อะไรโอ้โห สันเต็ม เขาชอบกันไหมครับครูชอบครับผมมันต้องเอาเท่านี้เลยไม่ให้เหลือ อ๋อ นอนที่นี่กันเลย3 คน มีสวดมนต์ก่อนเข้านอนด้วยนะครับเด็กๆนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับลูกท่านผู้การครับนี่คือชีวิตที่เรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติของครูน้อยและเด็กๆนะครับเราได้ชมเรื่องราวชีวิตโดยสังเขปของครูน้อยและเด็กๆแล้วนะครับได้เวลาเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับโจทย์นี้ครับเราอยากจะรู้ว่าครูน้อยจดจำลูกศิษย์ตัวเองได้แม่นยำมากน้อยแค่ไหนเราจะมีบางสิ่งบางอย่างขึ้นที่บนจอนี้แล้วครูน้อยต้องบอกได้ว่าสิ่งที่เห็นตรงนี้คือลูกศิษย์ของเราคนไหนชื่ออะไรครูครับพี่ซุปเชื่อว่าไม่ยากเกินไปครูน้อยสบายครับผมตอบถูกเด็กๆก็จะภูมิใจว่าครูจำเด็กได้เพราะเราสอนมา7 ปีใช่ไหมเราผูกพันกับเด็กอยู่ด้วยกัน5 วันกินด้วยกันนอนด้วยกันตอบถูกเด็กๆดีใจครับผมถ้าตอบไม่ถูกเด็กก็จะคิดว่าครูน้อยทำไมครูจำหนูไม่ได้ครูสบายใจขึ้นไหมครับกดดันมากกว่าเดิมครับกดดันด้วยโอ้ทำได้ขอบคุณพี่ซุปมากครับนะครูพี่ซุปช่วยเยอะไหมช่วยเยอะเลยครับพี่ซุปช่วยโจทย์ไม่ยากเกินไปนะครับครูพร้อมนะครับครับผมถ้าพร้อมแล้วทีมงานครับข้อแรกมาครับเห็นแค่นี้เลยครับเด็กกำลังทำอะไรอยู่ครับครูเหมือนจะให้อาหารสัตว์ครับผมให้อาหารสัตว์นะครับครับผมแต่ประเด็นคือนี่มือใครครับครูต้องเดาครับให้อาหารสัตว์ทุกแพจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวบนแพเลยเหรอครับบนบกครับผมบนบกโต๊ะแพครับผมครับแต่วัวไม่กินข้าวโพดก็จะมีไก่มีหมูที่กินข้าวโพดแล้วมีเด็กคนแพอยู่หลังหนึ่งที่เลี้ยงหมูกับไก่ครูนึกถึงลูกศิษย์คนไหนครับน้องหลิวครับผมสันติภาพหนูหมัดนี่คือมือน้องหลิวใช่หรือไม่ครับทีมงานครับหวานครับโอ้ให้หมูจริงด้วยครับสวัสดีครับคุณครูน้องหลิวครับถูกต้องครับนี่คือครูวิเคราะห์จากข้อมูลที่ครูมีนะแล้วเชื่อมโยงไปถึงหลิวเราไปเยี่ยมบ้านนักเรียนเราก็รู้ว่านักเรียนทำอะไรบ้างครูครับนี่คือข้อแรกเรายังมีให้ครูสนุกต่อในข้อต่อไปครับผมข้อต่อไปผมไม่รู้ทีมงานเตรียมอะไรให้ครูนะครับผมแต่โดยหลักการแล้วจะยากขึ้นนิดนึงครับผมทีมงานครับโจทย์ข้อต่อไปมาครับหมากัดแค่นี้เลยครับครูแค่นี้เลยเหรอเอาเสียงแค่นี้เลยครับมาเสียงยิ่งเดียวเลยครับเด็กเขาพูดว่าอะไรครับครูหมากัดครับหมากัดหมากัดครูต้องนึกความเชื่อมโยงความผูกพันครับคือใน5 คนนี้ยังไม่มีเรื่องหมากัดแต่ถ้าจบไปมีครับผมผมอาจจะบอกว่าโจทย์ผมกว้างครับโจทย์กว้างอยู่ในความเป็นลูกศิษย์ครูครับครับเสียงคุ้นหมากัดมีอยู่นะพี่อย่าบอกว่าพี่เอกชัยศรีวิชัยนะครับไม่ใช่ฉันจะขอบทเพลงสักครู่ครับไม่ได้ใช่ป่ะไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยพี่โตเขาผมชื่นชอบผมเห็นเขาใส่หัวไงผมชื่นชอบผมเห็นเขาก้มหน้าลงมาแล้วเขาใส่หัวผมว่าอาการแบบนี้เป็นอาการชื่นชมจริงๆแล้วผมคิดอยู่ในใจแต่แค่แบบไม่คิดว่านึกว่ามุกนี้ผมนึกว่าถ้าเกิดมุกนี้ต้องเป็น
พี่หอยมาครับแต่ไม่เป็นไรครับปีใหม่ฉากใหม่แล้วพี่ซุปคนใหม่พี่ซุปเล่นได้ครับได้นะเพลงโด่งดังไงใช่ครับหรือเด็กอาจจะชอบเพลงหมากัดก็ได้ครูอย่าพูดไปเยอะเพราะถ้าครูพูดลงไปรายละเอียดมันตัดต่อยากเราจะยกท่อนนี้ออกไปเลยนะครูนะครับผม4 3 2ครูคุ้นเสียงนี่ใช่ครูคุ้นเสียงครูนึกถึงใครครับนึกถึงมีน้องอยู่คนหนึ่งที่ตอนนั้นเล่นกันหยอกเล่นกันแล้วไปเหยียบโดนหมาที่แพแล้วที่แพเขาหรือโรงเรียนเราแพที่โรงเรียนครับเลี้ยงหมาด้วยครับโรงเลี้ยงหมาด้วยใช่ครับผมเคยเลี้ยงเหรอครับเคยเลี้ยงครับผมเพราะว่าเอาไว้ดูแลแพเวลาที่ผมไม่อยู่ครับก็มีอยู่คนหนึ่งครับผมชื่อน้องใหม่โดนหมาผู้หญิงผู้ชายครับผู้ชายครับผมผู้ชายแล้วโดนกัดตรงไหนครับครูโดนกัดที่ขาครับผมลึกไหมครูก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับผมแล้วก็ได้พาไปหาหมออะไรเสร็จสับเรียบร้อยคงจะเป็นน้องใหม่เนี่ยครับผมที่ช่วงในผมอยู่เนี่ยที่โดนหมากัดน้องใหม่เขาเรียนกับครูกี่ปีแล้วครับเรียนตั้งแต่น้องใหม่อยู่ป .2 ครับตอนนี้น้องใหม่อยู่ม .2 แล้วครับผมโอ้เหตุการณ์ผ่านมาประมาณ6 ปีนะครับผมคิดว่าคือน้องใหม่ลูกศิษย์ที่จบจากเรียนแพรไปแล้วนะครับครับผมใช่น้องใหม่ไหมครับทีมงานครับหมากัดสวัสดีครับคุณครูชื่อเด็กชายสิงหาสังคำชื่อเล่นชื่อใหม่ก็ตั้งหาคุณครูด้วยครับศิษย์เก่าโรงเรียนเรือนแพครับน้องใหม่ครับถูกต้องครับครูครับครูตอบถูกหมดเลยครับจะเข้าสู่โจทย์ที่ยากที่สุดแล้วครับและนี่คือโจทย์ข้อสุดท้ายสำหรับคุณครูในวันนี้ครับครับผมทีมงานครับมาครับนอนหนังสือเขาพูดอะไรอะครูนอนหนังสือครับนอนหนังสือผมจะให้ฉายาหนอนหนังสือนี่2 คนลูกศิษย์เรามี2 คนที่จบไปแล้วด้วยนะครูนะในครูที่1ใครบ้างครับคนที่1อันนี้คือแกจะชอบไปอ่านหนังสือตามมุมอับต่างๆอีกคนนึงจบไปพร้อมรุ่นน้องใหม่รุ่นเดียวกับน้องใหม่แกจะชอบไปอ่านหนังสือในห้องน้ำครับผมว่าอาจจะเป็นห้องน้ำก็ได้นะครับครูเพราะว่าเสียงก้องๆเหมือนเวลาเราร้องเพลงในห้องน้ำตอนเช้าข้อมูลจากทีมงานคือเราไม่ได้ไปเจอน้องนะครับน้องส่งคลิปมาคิดว่าคือใครครับเด็กที่ครูนึกถึงคือแน่ๆมี2 คนคนแรกชื่ออะไรครับซึ่งน้องหนึ่งซึ่งเป็นนักกีฬาพายเรือนี่ครับนี่นักกีฬาพายเรือนะครับผมอีกคนนึงก็คือน้องอาร์มครับก็เป็นผมส่งไปอยู่โรงเรียนเดียวกันกับน้องหนึ่งเนี่ยครับผมไปสาขาพายเรือเหมือนกันส่งไปเป็นนักกีฬาพายเรือทั้งคู่ใช่ครับผมเอาละสิครูยากเลยเนี่ยครับจะเป็นคุ้นน้องหนึ่งมากกว่าครับผมคิดว่าเป็น1นะครับผมครูมั่นใจนะครับครับผมครูตอบว่าลูกศิษย์คนนี้คือน้องหนึ่งครับผมน้องหนึ่งใช่ไหมครับทีมงานครับสวัสดีครับผมนายวิรวัฒน์สมพงศ์ครับชื่อเล่นชื่อหนึ่งเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยนะครับครูน้อยจำได้หรือเปล่าเนี่ยผมได้ดีเพราะครูนะครับขอบคุณครับลูกศิษย์ครูครับเยาวชนทีมชาติไทยกีฬาพายเรือครับน้องหนึ่งเก่งมากครับครูครับในแง่ของความผูกพันระหว่างครูกับลูกศิษย์เนี่ยแม้ว่าจะจบจากโรงเรียนเรือนแพแล้วแต่ครูยังจำลูกศิษย์ได้ครับผมยังคิดถึงเด็กทุกคนที่เราเคยสอนไหมครูยังคิดถึงครับผมก่อนที่เด็กจะจบไปก็บอกว่าถ้ากลับมาบ้านกลับมาเยี่ยมครูบ้างนะมาหาครูบ้างครับผมคือเวลาเราเห็นลูกศิษย์ได้ดีเราก็ภูมิใจในความที่เราเป็นครูคือเราไม่ได้หวังอะไรมากแค่ขอให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในฐานะที่ความเป็นครูเราก็ภาคภูมิใจแล้วครับผมเนี่ยครับคือหัวใจของคนที่เป็นครูทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจครับครูน้อยครับจากโรงเรียนเรือนแพครับขอบคุณครับครูครับรบกวนครูที่กลางเวทีครับท่านคณะกรรมการครับวันนี้เราได้รับทราบเรื่องราวชีวิตของคนคนหนึ่งซึ่งอุทิศตัวเองให้กับการศึกษาของเด็กๆในชุมชนเรือนแพทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับครูน้อยครับคือสิ่งที่ครูน้อยทำวันนี้มันทำให้ครูน้อยดีใจมากๆเลยในโลกวันนี้เราอาจจะได้ยินข่าวครูคนนั้นไม่ดีครูคนนี้ไม่ดีซึ่งข่าวครูดีๆเนี่ยไม่ค่อยมีใครออกหรอกเพราะว่ามันดีไงเดี๋ยวคนไม่ดูนะคะวันนี้ดีใจมากๆแล้วครูน้อยก็เชื่ออย่างสุดหัวใจว่าครูดีๆมีเยอะกว่าแล้วก็ยังมีอยู่แล้ววันนี้ครูน้อยมาเป็นประจักษ์พยานในสิ่งที่ครูน้อยเชื่อว่าครูดีๆที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจสร้างเด็กๆขึ้นมาจริงๆ
ภาพที่เราเห็นมันเรียบง่ายมากแต่มันงดงามมากๆเลยคุณน้อยให้ทั้งความรู้ให้ทั้งวิธีคิดวิถีชีวิตให้เด็กๆเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมวันนี้พวกเรานะง้อนะในตัวแทนของคนไทยเลยแหละขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆที่สร้างทรัพยากรมนุษย์ที่ดีให้กับประเทศเราค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณน้อยวันนี้มันไม่ใช่แค่เรือพลาสติกค่ะมันคือเรือจ้างที่ราคาแพงมากค่ะพวกเราทั้ง3คนให้ผ่านค่ะคุณน้อยครับผู้ใหญ่ King Power ได้ทราบเรื่องราวชีวิตของครูได้ทราบแล้วว่าครูอุทิศตัวเองเพื่อการศึกษาเพื่อมอบความรักให้กับเด็กๆในชุมชนขนาดไหนนะครับทาง King Power ขอมอบความฝันให้ครูนะครับเรือเนี่ยทีมงานไปเช็คแล้วก็คือลำหนึ่งเนี่ย 25,000 บาทไม่ใช่ปัญหาครับทาง King Power มอบเรือให้ครูนะครับแล้วก็ขอมอบเพิ่มเติมเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกของครูด้วยนะครับครูมีลูก4 ขวบครับตรงนี้มอบให้ลูกครูด้วยอีก 15,000 บาทรวมวันนี้นะครับมอบให้ครูจาก King Power 40,000 บาทจาก King Power ครับครูครับไม่ใช่แค่ทุนตรงนี้นะครับที่ King Power มอบให้กับครูทาง King Power อยากให้รายการมอบบางอย่างเป็นพิเศษให้กับครูน้อยมีใครบางคนอยากพูดกับครูน้อยครับครูน้อยถอดแมสก่อนได้นะครับแล้วก็รบกวนตรงที่กลางเวทีครับทีมงานครับถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับนายชอบมาโรงเรียนไหมครับมาทำอะไรโรงเรียนครับมาเรียนหนังสือด้วยไหมโอ้รักครูน้อยไหมรักแค่ไหนก็คุณครูช่วยสะกดแล้วขอหยุกยาให้แม่ก็ได้หมดค่ะแม่นะคะเป็นเจ็บป่วยอะไรพวกนี้ค่ะคุณครูจะหายาไปให้แม่ค่ะหนูอยากจะบอกว่าคุณครูใจดีมากเลยให้หนูเรียนหนังสือสอนหนังสือให้เรียนรู้ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยได้เรียนหนังสือเลยมีคุณครูนี่แหละที่ให้เรียนครับทำกับข้าวให้กินอยู่ทุกวันก็เป็นเพราะครูนี่แหละครับผมสัญญาครับจะตั้งใจเรียนให้จบเลยครับไม่ดื้อไม่รั้นรักมากค่ะขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะคุณน้อยเขาเป็นคนดีนะไปหาเขาก็รับเลยบอกว่าไม่ต้องไปรับไปส่งนะเอามาอยู่กับผมนี่ผมจะรับดูแลไอ้หลิวมันดูแลน้องหลิวมันก็ว่าก็บอกกับคุณน้อยว่าขอบใจก็บอกคุณน้อยเป็นคนใจดีรักคุณน้อยมากๆคุณน้อยนะครูน้อยเปรียบเสมือนเหมือนพ่อคนที่2เนาะของลูกเขาเนาะคือว่าแกบ่มีลูกแต่ว่าครูน้อยน่ะฮักแกดูแลแก5 วันที่อยู่โรงเรียนครูน้อยจะดูแลแกตลอดตั้งแกอยู่ชั้นป.2 ขึ้นมาเลยจ้ะแต่กะแม่กะฮักครูน้อยจ้ะคือว่าเจ็บเป็นเย็นอุ่นครูน้อยจะดูแลลูกเขาหมดเลยเขาดีมากๆเลยไม่มีใครละที่จะมาอยู่อย่างนี้แหละจะมาให้ความรู้กับลูกหลานเรานะมีแต่ครูน้อยใครก็ไม่มานะป้าก็ไม่รู้ทำไงแล้วว่าบอกว่ามันตั้งใจเรียนนะลูกนะไปอยู่กับครูน้อยอย่าดื้อป้าอุตส่าห์ไปรับมาแล้วอยากให้หนูรู้บ้างบอกนี้ผมพูดคุยกับทีมงานนะครับว่าถ้าไม่มีครูน้อยแล้วเด็กๆ5 คนนี้จะอย่างไรเนี่ยผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่ครูทำยิ่งใหญ่มากนะครับจำนวนเนี่ยอาจจะ5 คนแต่ความยิ่งใหญ่เนี่ยเปรียบค่าไม่ได้เลยผมขอบคุณครูมากนะครับที่อาสาและเสียสละทำตรงนี้นะครับผมกราบครูนะครับผมกราบครูไปถึงครูของพวกเราทุกคนมีวันนี้ได้เพราะมีครูคนแบบครูนะครับขอบคุณมากครับครูครับและขอเป็นกำลังใจนะครับให้การสอบบรรจุสมดังความตั้งใจได้เป้าหมายตามที่ครูปรารถนานะครับขอให้ได้บรรจุนะครูนะครับขอบคุณนะครับครูครับแล้วเดี๋ยวจะคอยส่งข่าวนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณครูเรือนแพของเรานะครับครูน้อยครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามีอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะครับนอกจาก YouTube นอกจาก Facebook เรามี Line OA นะครับของ Super 100 ด้วยนั่นก็คือ @Super 100 TV นะครับเราสามารถแอดแล้วนะครับก็สมัครเข้าร่วมรายการกับเราได้หรือว่าเวลาที่เรามีคลิปพิเศษก็จะส่งตรงผ่านช่องทางนี้ไปถึงทุกท่านนะครับรบกวนฝากแอดกันด้วยนะครับ